ถังใส่ข้าวสารความจุใหญ่ดีกว่าใส่ถุงหรือใส่กระสอบตั้งทิ้งไว้ให้แมลงหรือมอดมาเจาะเอาถังนี้ไปใช้เลยครับมีฝาปิดให้อย่างดีมีถ้วยตวงแถมไปให้วัสดุเป็นเกรดอาหาร PP อย่างดีเลือกได้จะเอาถังเล็กถังใหญ่ตัวถังเป็นถังแบบใสมีฝาล็อกสองข้างหนาแน่นกันน้ำเข้าและมีฝาเปิดด้านบนสะดวกต่อการใช้เอาไว้เก็บของแห้งถั่วถังเช่าสมุนไพรหรือหอมกระเทียมพริกแห้งส่วนใหญ่แล้วจะมาใช้ใส่ข้าวสารกันเพราะมันช่วยกันมอดหรือแมลงต่างๆที่เข้ามากินข้าวสารของเราดูสะอาดตาเก็บแล้วดูเรียบร้อยเป็นระเบียบส่วนใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าเหลืองได้เลยครับเลือกขนาดถังได้เลยชอบแบบไหนจัดไปแบบนั้น